วัสดีค่ะวันนี้แม่ปามาพาปั้นแยมโรน่ารักปั้นง่ายด้วยแค่เปลี่ยนสีดินก็ได้แยมโรมาหลายแบบเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีปั้นกันค่ะ